คำตอบของสมการนี้เท่ากับข้อใดครับสำหรับข้อนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสมการใหญ่เนี่ยจะแบ่งเป็นพจน์ย่อยเป็น3พจน์ย่อยนะครับอันที่1คือนี้2 3จุดสำคัญก็คือพจน์ที่มีลบอยู่ข้างหน้าคือพจน์นี้นะครับอันดับแรกหลักการก็คือเรามาดูส่วนของทั้ง3พจน์นะครับพจน์ที่1จะเป็น5 2จะเป็น9 3จะเป็น15เราต้องทำส่วนข้างล่างเนี่ยให้เท่ากันจึงจะสามารถแก้สมการได้นะครับอันดับแรกเราต้องหาคอลนก่อนแล้วก็เอาส่วนของทั้ง3พจน์เนี่ยมาหาคอลนนะครับ5 9 15เลขอะไรที่หารได้2 ใน 3 5หาร5ได้กับหาร15ได้แล้วก็เอา5 1เป็น5 9หารไม่ได้ก็ชักลงมา5 3 15ต่อไปเลขอะไรที่หาร3กับ9ได้ก็คือ3 1หารไม่ได้ชักลงมา3คูณ3 31ฉะนั้นคอลนของ5 9 15ก็คือ5คูณ3คูณ1คูณ3คูณ1คูณกันทั้งหมดจะได้45คอลนของ5 9 15ก็คือ45นะครับทีนี้เรามาดูพจน์แรกพจน์ที่1เราก็เอา5คูณอะไรได้45 5คูณ9เราก็เอา9คูณเข้าไปในวงเล็บ9คูณอะไรได้45 9 5เราก็เอาใส่5ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่บอกระวังให้ดีก็คือต้องเอาลบ5เพราะตรงนี้เป็นลบนะครับลบ5เนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บพจน์ที่3 15คูณอะไรได้15คูณ3แล้วก็เอา3คูณเข้าไปในวงเล็บนี้นะครับก็จะได้เป็น9 3พจน์แรกก่อนนะครับวงเล็บแรก9 3 27ลบ36 x วงเล็บที่2ลบ5คูณ4ได้เป็นลบ20ลบ5คูณกับ 5x คูณกับบวก 5x ก็จะได้เป็นลบ 25x และพจน์ที่3คูณกับ7ได้
3คูณกับ 7x ได้ 21x 3คูณกับ11ได้33และส่วนและส่วนทั้งหมดก็จะเป็น45เท่ากันหมดส่วนเท่ากันแล้วก็สามารถบวกลบคูณหารข้างบนได้เลยนะครับ27ลบ20ได้7บวกกับ33ได้เป็น40ทีนี้มาดูตัวแปร x บ้างครับลบ36ลบ25ลบกับลบรวมกันเป็นลบเหมือนกันรวมกันได้เป็น6ลบ 61x ลบ 61x บวกกับ 21x ก็จะได้เป็นลบ 40x ส่วน45เท่ากับ045หารอยู่ย้ายไปคูณฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง0คูณ45ฝั่งนี้จะเหลือเป็น40ลบ 40x 0คูณ45ได้0 40x 40ลบ 40x 40ย้ายไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลบ40ฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ 40x เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ40ลบ40คูณอยู่กับ x ย้ายไปหารลบย้ายมาหารนะครับแต่เครื่องหมายยังคงไว้ก็คือลบ40เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบหารลบได้บวกตัดกันเหลือ1เพราะฉะนั้น x เท่ากับ1นั่นเองครับ